กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปกป้องพ้องภัยเพื่อปวงประชาสถาปนาขึ้นมาเพื่อฟันฝ่าทุกของประชาขจัดสิ้นแผ่นดินไทย